โอเคครับหลังจากที่ทำการ Copy สัญลักษณ์รูปตัดนะครับไปวางไว้ในแปลนที่เราเอาไว้สำหรับทำร่างแบบต่างๆแล้วนะครับทีนี้เราก็จะทำการ Move นะครับเราก็จะหมุนก่อนนะครับเป็น RO เพราะว่าเราจะทำรูปตัด A ก่อนนะครับทีนี้ในส่วนของการ Move ก็ M Enter เข้ามาเลยนะครับในส่วนของรูปด้านที่เป็นเกี่ยวข้องกับรูปตัด A นะครับก็จะดูฝั่งที่เป็นกริดไลน์เริ่มต้นจากมุมของโรงจอดรถก่อนนะครับก็คือเริ่มต้น E ครับทีนี้เราก็จะทำการ Copy รูปตัดที่กริดไลน์เริ่มต้น E ครับมาใช้ครับก็ Copy มาทั้งรูปเลยครับก็ใช้คำสั่ง CO ครับ Copy คลิกแล้วก็ลากมาไว้ที่กรอบรูปตัด AA ครับจากนั้นก็กดวางลงไปครับทีนี้ในส่วนของการวางก็ในเมื่อสเกลของเราสามารถวางได้2รูปเราก็จะวางไว้ด้านล่างอย่างนี้เลยครับแล้วก็ด้านบนก็จะเผื่อไว้ทำรูปตัด B ครับในส่วนของลายผนังต่างๆเราก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นรูปตัดลบในส่วนของบัวแล้วก็หน้าต่างออกไปก่อนเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องวาดในส่วนของภายในก่อนแล้วค่อยวาดหน้าต่างทีหลังครับทีนี้ก็จะเริ่มกดทริมนะครับในส่วนของโพลีไลน์ที่เป็นพื้นของดินนะครับเราก็จะทำการตัดด้วยการใช้เมนูคำสั่ง tr นะครับตัดเส้นที่เป็นในส่วนของพื้นดินออกครับแล้วก็ลบเส้นที่เป็นเส้นพื้นดินด้านในออกนะครับก็จะเหลือเป็นรูปด้านโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับทีนี้เราก็จะทำการโปรเจกต์เส้นรูปตัด A นะครับจากตัวแปลนที่เราเตรียมไว้ครับก็จะเป็นรูปตัดตามมุมเสาต่างๆนะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มวาดตัวอาคารก่อนนะครับก็คือ REC สี่เหลี่ยมครับคลิกแล้วก็เราจะเปลี่ยนเลเยอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลเยอร์บีมครับแล้วก็ทำการกด REC สี่เหลี่ยมครับคลิกจากนั้นพิมพ์ 0.2 ครับคอมมา 0.4 ครับเป็นขนาดคาน 0.2 0.4 ครับทีนี้ในส่วนของ property ครับก็เปลี่ยนจากสีม่วงให้เป็น by layer ครับก็จะเป็นสีเขียวทีนี้ก็ทำการ move ครับเลือกมุมคานครับเข้าไปวางไว้ที่เสาครับทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของพื้นลานจอดรถนะครับที่เป็นพื้น on ground ครับเราก็จะทำการ move คานขึ้นไปที่ระดับของพื้น on ground นะครับหลังจากนั้นก็ใช้เมนู CO ครับ copy ไปไว้ที่เสาด้านในนะครับเราก็จะ copy ไปไว้ทางบ้านเลยนะครับทีนี้เราจะมาเริ่มทำในส่วนของพื้นวางบนดินก่อนนะครับก็ REC สี่เหลี่ยมแล้วก็คลิกลากแล้วก็วางไว้ที่คานอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นตัวสีม่วงนะครับในส่วนของเส้นด้านบนครับก็ทำการลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับในส่วนของพื้นในบ้านครับก็ทำการ CO copy มาก่อนครับแล้วก็เลือกตรงกลางครับของเส้นยืดเข้าไปชนคานอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับพื้นวางบนดินของโรงจอดรถนะครับในส่วนของคานภายในครับก็ copy ครับแล้วก็เลือกตรงกึ่งกลางกริดไลน์นะครับเป็นจุดอ้างอิงครับทีนี้ในส่วนของพื้นเราก็จะเป็นพื้นวางบนคานนะครับเป็นพื้นสำเร็จครับก็ REC สี่เหลี่ยมครับแล้วก็คลิกจากนั้นก็ใส่เป็นพิมพ์เป็น 4.1 นะครับก็คือความยาวแล้วก็ความหนาก็เป็น 0.05 นะครับเป็นแผ่นพื้นสำเร็จครับโดยทั่วไปแผ่นพื้นสำเร็จก็จะหนาประมาณ5 เซนนะครับแล้วก็ copy CO ครับขึ้นไปเป็นชั้นบนก็คือเป็นท็อปปิ้งนะครับโดยรวมความหนาของพื้นก็จะเท่ากับ10 เซนติเมตรนะครับทีนี้ในส่วนของพื้นภายในเราก็จะทำการโปรเจกต์ไลน์นะครับในส่วนของแนวของผนังครับที่เป็นผนังห้องน้ำครับเข้าไปไว้ที่ตัวบ้านก่อนนะครับก็จะเห็นว่าเส้นโปรเจกต์ของเรามันไม่ตรงกริดไลน์นะครับก็เราจะต้องทำการ move ในส่วนของแปลนอ้างอิงนี้นะครับให้เข้ากับกริดไลน์ก่อนครับถึงจะเอามาใช้ได้ครับก็คำสั่ง M move ครับกดเลือกที่มุมเสาครับแล้วก็เอาเมาส์ไปวางไว้แต่ยังไม่ต้องคลิกนะครับลากโปรเจกต์ไลน์ลงมาครับคลิกวางครับทีนี้ในส่วนของแปลนอ้างอิงเราก็จะอยู่ในตำแหน่งเสาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการ move ออกมาเล็กน้อยครับเพื่อให้สะดวกกับการทำงานนะครับเราก็จะเห็นว่าจุดตัดที่มีนะครับเป็นจุดตัดต่างๆนะครับเราก็จะ copy ในส่วนของคานมาวางไว้ที่แนวผนังด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของผนังจะต้องมีคานลับทุกจุดนะครับในส่วนของพื้นในห้องน้ำครับก็จะเป็นในลักษณะของพื้นวางบนคานนะครับดังนั้นก็จะเป็นลักษณะที่เป็นพื้นชนกับคานครับในส่วนของพื้นที่เป็นพื้นสำเร็จนะครับจะเป็นลักษณะวางบนคานครับทีนี้ก็ยืดในส่วนของพื้นวางบนคานครับที่เป็นพื้นสำเร็จครับออกมาเท่ากับระยะของคานครับทีนี้เราก็จะทำการวาดในส่วนของ
พื้นท็อปปิ้งครับลงมาชนกับคานนะครับก็ใช้คำสั่งทิมนะครับตัดเส้นออกไปนะครับแล้วก็เลือกในส่วนของเส้นสีม่วงนะครับแล้วก็ทำการ extend ก็ได้นะครับ ex แล้วก็ enter นะครับทีนี้มันเกินมานิดนึงแล้วก็หดเข้าไปให้เท่ากับแนวของคานนะครับโอเคครับในส่วนของด้านหน้าครับก็ทำการหดในส่วนของแผ่นพื้นสำเร็จครับลงมาไว้ที่กลางคานครับแล้วก็ทำการตัดเส้น tr ครับในส่วนของพื้นท็อปปิ้งนะครับก็จะได้เป็นลักษณะที่มีท็อปปิ้งด้านบนแล้วก็เป็นแผ่นพื้นสำเร็จอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับในส่วนของพื้นห้องน้ำก็เป็นพื้นหล่อติดกับคานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการตัดเส้นในส่วนของคานนะครับในส่วนของห้องเก็บของครับก็จะเป็นพื้นวางบนคานที่เป็นพื้นสำเร็จครับก็ copy พื้นสำเร็จมาใช้นะครับทีนี้ในส่วนของแนวผนังเราก็จะเห็นว่ามันจะวางไว้ตรงกึ่งกลางเสานะครับเราก็จะวาดผนังอยู่ที่กึ่งกลางเสานะครับเพราะฉะนั้นเราจะหดในส่วนของพื้นสำเร็จครับเข้าไปอยู่ตรงกลางนะครับโดยใช้คำสั่ง s ครับ stretch ก็กดคลิก s แล้วก็ครอบนะครับในส่วนที่ไม่ต้องการก็กดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกไปที่คานเราก็จะเป็นการ unselect คานนะครับแล้วก็ทำการจัดวางในส่วนของพื้นสำเร็จให้เข้ากับกึ่งกลางคานให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของฝั่งที่เป็นห้องเก็บของก็เช่นกันนะครับเราก็จะทำการหดในส่วนของพื้นสำเร็จครับเข้าไปอยู่ที่แนวคานครับหลังจากนั้นครับก็จะทำในส่วนของตำแหน่งของผนังต่างๆที่เราได้ตัดผ่านนะครับตามเส้นที่เป็นเส้นตัดลาย A นะครับก็จะเจอผนังห้องนอนนะครับผนังห้องน้ำแล้วก็ผนังห้องเก็บของครับก็จะมีทั้งหมด4แนวครับในส่วนของลายผนังเราก็จะสามารถทำการ Copy ในตัวผนังที่อยู่ในแปลนนะครับมาใช้ได้เลยนะครับทีนี้แล้วก็เลือกตัวผนังครับแล้วก็กดชิปค้างไว้ unselect กริดลายครับแล้วก็ทำการ copy co ครับมาวางไว้ที่แนวผนังนะครับหลังจากที่ก๊อปมาวางไว้แล้วครับเราก็ทำการ s ครับ stretch แล้วก็ unselect ในส่วนของหลังคาครับแล้วก็คลิกลากขึ้นไปยาวชนหลังคาด้านบนเลยนะครับในส่วนของลายแฮดครับก็ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาครับจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนในส่วนขององศาครับเปลี่ยนเป็นองศา90ครับจากนั้นกดโอเคครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นลายที่เป็นแนวตั้งนะครับก็เป็นลายที่ไม่ถูกต้องก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับแล้วก็เปลี่ยนจาก90เป็น0องศาครับเราก็จะได้เป็นลายในส่วนของลายก่ออิฐที่ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับการทำผนังครับทีนี้เราก็จะทำการ Copy ในลายผนังนะครับมาใช้นะครับก็เลือกผนังครับแล้วก็ Unselect กริดลายครับ Unselect คานให้เรียบร้อยครับจากนั้นกด CO Copy ครับเลือกที่กึ่งกลางผนังครับมาวางเอาไว้ที่แนวกึ่งกลางคานนี้นะครับในส่วนของผนังที่เกินขึ้นไปก็ใช้วิธี Stretch ลงมาครับผนังส่วนอื่นก็ทำการ Copy เหมือนเดิมครับเมนู CO Copy แล้วก็ไปวางไว้นะครับทั้งในส่วนของผนังห้องเก็บของแล้วก็ผนังหลังบ้านนะครับด้านบนครับ S Enter ครับคลิกครอบตัวผนัง Enter 1 ครั้งครับโอเคแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำจากด้านหลังก่อนนะครับ S ครอบ Enter 1 ครั้งคลิกที่มุมผนังครับลากลงมาครับไปชนที่แนวหลังคาครับในส่วนของผนังที่เหลือครับทั้ง2ผนังก็ใช้วิธีเดียวกันครับก็เราจะลบไปก่อนเลยก็ได้นะครับแล้วก็ทำการ Copy ในส่วนของผนังที่เราได้ยืดหดไว้แล้วนะครับไปใช้นะครับก็เมนู CO ครับ Copy ครับเลือกที่มุมผนังครับไปวางไว้ที่มุมคานครับเพราะผนังส่วนนี้จะเป็นผนังที่อยู่ในส่วนของริมคานนะครับในส่วนของผนังห้องน้ำครับในส่วนของผนังที่อยู่ด้านหน้านะครับเราก็จะวาดเสาเอ็นไว้ที่มุมบนนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าก็ในลักษณะของการก่อสร้างก็จะเป็นเสาเอ็นทับหลังนะครับหลังจากที่เราวาดตัวสี่เหลี่ยมที่เป็นเสาเอ็นมาแล้วเราก็ทำการหดในส่วนของลายแฮดแล้วก็ตัวลายฉาบนะครับลงมาด้วยนะครับจะใช้คำสั่งเป็น tr นะครับตัดเส้นนะครับในส่วนของเสาเอ็นก็ทำการ match property ครับ ma เป็นสีขาวนะครับก็ทำการ copy ไปใช้ทั้งในส่วนของผนังหลังบ้านแล้วก็ผนังห้องเก็บของนะครับในส่วนของในเสาเอ็นครับก็ tr ครับเลือกเสาเอ็นแล้วก็คลิกขวา1ครั้งแล้วก็ตัดเส้นนะครับเลือกเสาเอ็นครับ tr คลิกขวา1ครั้งตัดเส้นก็ทำการ copy ในส่วนของผนังของห้องเก็บของครับจากกึ่งกลางไปวางไว้ที่กลางคานที่เป็นผนังห้องน้ำครับโอเคเราก็จะได้เป็นลายผนังขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเราจะมีลายคานที่เป็นลายของพื้นด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของพื้นด้านนอกครับก็ใช้คำสั่ง spl หรือว่า rec สี่เหลี่ยมวาดในส่วนของ
ฟุตติ้งขึ้นมาก่อนนะครับก็คือ1คูณด้วย 0.2 นะครับทีนี้ก็ทำการ move ไปวางไว้ในกริดไลน์ครับก็ทำการ move ลงมา1เมตรนะครับเพราะว่าขั้นต่ำก็ประมาณ1เมตรนะครับสำหรับการฝังฐานรากทีนี้ก็วาดเป็นแนวเสาครับ REC สี่เหลี่ยมแล้วก็คลิกแล้วก็ลากลงมาจนถึงในส่วนของฐานรากครับจากนั้นทำการเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับทีนี้ก็ทำการ Copy ไปวางไว้ในแนวกริดไลน์ทุกแนวนะครับเราจะวางเฉพาะในส่วนของกริดไลน์นะครับในส่วนของผนังห้องน้ำตัวนั้นเดี๋ยวจะทำการลบออกนะครับไม่ได้ใช้ทีนี้ในส่วนของลายของคอนกรีตครับก็แฮชแล้วก็ Enter ขึ้นมาเลือกเป็นลายคอนกรีตนะครับจากนั้นก็พิกพอยต์ครับคลิกไปที่คานครับแล้วก็เปลี่ยนสเกลครับเป็น 0.1 ลองพรีวิวดูครับก็จะเห็นว่าเป็นลายที่ละเอียดพอสมควรครับก็กด ESC ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนจากสเกล 0.01 เป็น 0.15 นะครับแล้วก็ทำการเลือกส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับทั้งพื้นแล้วก็คานครับเลือกให้ครบนะครับในส่วนของพื้นสำเร็จเราจะเลือกแค่ท็อปปิ้งนะครับด้านบนอย่างเดียวครับในส่วนของแผ่นพื้นเราจะไม่เลือกครับเลือกให้ครบครับหลังจากที่เลือกครบแล้วนะครับเราก็ทำการสเปซบาร์1ครั้งครับก็กดโอเคครับเราก็จะได้ลายแฮชในส่วนของลายคอนกรีตของคานกับพื้นขึ้นมาครับทีนี้ในส่วนของพื้นดินด้านนอกนะครับเราก็จะวาดเป็นลายเอิร์ธหรือว่าลายของดินด้วยนะครับก็ใช้คำสั่ง SPL ครับ Spiral นะครับแล้วก็คลิกลากตามรูปเลยนะครับให้เป็นโค้งๆลักษณะนี้นะครับก็คลิกไปจบที่เส้นของพื้นดินนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็กด ESC 1 ครั้งนะครับทีนี้หลังจากที่ได้เส้นก็กด Space Bar 2 ครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นการ cancel คำสั่งในส่วนของ SPL นะครับแล้วก็กด Hatch แล้วก็เลือกเป็นลายที่เป็นลาย Earth นะครับก็คือลายของพื้นดินครับก็คลิกเลือก Earth แล้วกดโอเคครับทีนี้ก็ลองปรับเป็นลายสเกลครับแล้วก็เปลี่ยนองศาเป็น45ครับกด Pick Point 1 ครั้งครับแล้วก็กด ESC ขึ้นมาดูปรับสเกลครับเป็น 0.1 ครับลองเลือก Pick Point ดูกด ESC ออกมาก่อนนะครับมันเล็กไปแล้วก็ลองเปลี่ยนเป็น1นะครับแล้วก็ Pick Point ดูก็เป็นลายที่โอเคแล้วนะครับถ้าเป็นลายโอเคแล้วเราก็ลองปรับเป็น 0.5 ดูว่ามันเป็นโอเคไหมทีนี้โอเคแล้วก็เลือกคลิกในส่วนของช่องว่างระหว่างฐานรากนะครับให้ครบครับหลังจากนั้นกด Space Bar แล้วก็กดโอเคไปเลยครับทีนี้ในส่วนของเส้นโพลีไลน์นะครับที่เราสร้างไว้ก็ลบทิ้งไปเลยครับเส้นสีเขียวครับเหลือไว้แต่ลายแฮชที่เป็นลายของพื้นดินเท่านั้นนะครับทีนี้ในส่วนถัดมานะครับเราก็จะทำการวาดในส่วนของจุดที่รูปตัดมองเห็นนะครับก็คือในส่วนของลานจอดรถเราก็จะเห็นเป็นหน้าต่างนะครับก็ Copy ทั้งหน้าต่างแล้วก็ทั้งลายบัวผนังนะครับมาใช้เลยครับรวมถึงสัญลักษณ์บอกเบอร์ผนังต่างๆด้วยนะครับก็เมนู CO Copy ครับเลือกตำแหน่งอ้างอิงจุดกึ่งกลางเสาครับมาวางไว้ที่บริเวณพื้นลานจอดรถนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนของกริดไลน์ช่องแรกครับในส่วนของช่องที่2นะครับถ้าเราดูจากเส้นรูปตัดเราก็จะเห็นเป็นห้องนอนนะครับทีนี้ในห้องนอนเราก็จะเจอกับประตู1บานนะครับประตูเบอร์2 1 บานก็ทำการโปรเจกต์ลายขึ้นมาก่อน1ลายครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของประตูครับวาดขึ้นมาครับทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันตรงกับตำแหน่งของเสาเลยนะครับก็ประตูเราก็จะอยู่ชิดเสาเลยนะครับก็ลบทิ้งไปเลยก็ได้ครับแล้วก็ทำการวาดในส่วนของ PL ครับวาดเส้นขึ้นมา1เส้นที่อยู่บริเวณแนวเสาเลยครับลากขึ้นไปชนถึงหลังคาเลยครับทีนี้ในส่วนของผนังห้องน้ำครับเราก็จะเห็นเป็นมุมของเสา2ข้างนะครับในส่วนของผนังห้องเก็บของก็จะเห็นเป็นมุมของเสาเช่นเดียวกันเราก็จะวาดเส้นขึ้นมาครับเส้นของแนวเสาครับวาดแนวขวานะครับชนกับในส่วนของหลังคาแล้วก็วาดแนวซ้ายขึ้นมาอีก1เส้นนะครับในส่วนของผนังห้องเก็บของก็เช่นกันครับจะมีมุมของเสาขึ้นมาให้เห็นนะครับก็วาดชนขึ้นไปถึงหลังคาเลยครับทีนี้ในส่วนของเสาก็ทำการเลือกแล้วก็เปลี่ยนเลเยอร์เป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่าเป็นเส้นบางนะครับถัดมานะครับในส่วนของประตูเบอร์2นะครับเราก็ทำการ Copy จากรูปด้านมาใช้ได้เลยนะครับก็ทำการ CO Copy ครับแล้วก็เอาวางไว้ที่มุมของเสาอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับแต่ทีนี้ในส่วนของการเปิดประตูนะครับก็จะเป็นการเปิดจากทางด้านขวาแทนนะครับในรูปนี้จะเป็นการเปิดจากทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็วางไว้ก่อนครับแล้วก็ทำการ Mirror ครับเลือกประตูกด MI ครับคลิกที่มุมด้านบนลากลงมาด้านล่างแล้วก็คลิกแล้วก็กด No ครับ
ในที่นี้ต้องกด yes นะครับเป็นตัว y ครับเพื่อทำการลบในส่วนของประตูทิ้งไปนะครับในส่วนของประตูห้องเก็บของก็เช่นกันนะครับแต่เป็นเปิดทางด้านซ้ายนะครับก็ใช้คำสั่ง mirror ครับ mi ครับตัวแรกเราก็จะ copy ไปก่อนนะครับ copy ไปวางครับที่มุมของเสาครับจากนั้นก็ใช้ mirror ครับเลือกประตูครับ mi ครับคลิกที่กึ่งกลางครับลากลงมาคลิก1ครั้งกด yes ครับตัว y ก็เป็นการลบประตูเก่าทิ้งไปครับก็จะเป็นประตูบานเปิดซ้ายกับบานเปิดขวาตามรูปนะครับทีนี้ในส่วนของวงกบก็ในส่วนของประตูนะครับเราก็จะเห็นว่าประตูของเรานั้นสูงประมาณ2เมตร4เซน2เมตร14เซนนะครับมันสูงเกินไปครับในส่วนของผนังของเรานะครับที่เป็นผนังด้านนอกก็สูง2เมตร50ครับก็ดูจะเตี้ยเกินไปครับเราจะทำการปรับความสูงของตัวอาคารขึ้นไปเล็กน้อยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้เหมาะสมกับความสูงของตัวบ้านนะครับที่ใช้งานจริงนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการวาดฝ้าไว้ที่2เมตร50นะครับทีนี้ในส่วนของเส้นบอกระยะครับก็คลิกขวาแล้วก็กดบล็อก Editor นะครับจากนั้นกดโอเคครับเลือกบล็อกครับการเลือกบล็อกก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นบล็อกของเส้นบอกความสูงนะครับคลิกเลือกแล้วก็กด Enter 1ครั้งหรือว่า Space Bar ก็ได้นะครับแล้วก็กด Stretch ครับยืดครับแล้วก็คลิกพิมพ์ความสูงเพิ่มเติมขึ้นไป 0.3 ครับแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนในส่วนของระดับนะครับจาก 2.5 เป็น 2.8 ครับเพราะเราเพิ่มไป30เซนครับในส่วนของด้านบนก็จะเป็นบวก 4.08 นะครับตามที่เราได้เพิ่มระดับขึ้นไป30เซนนะครับทีนี้ก็กดในส่วนของ close block editor แล้วก็ save เข้าไว้นะครับแล้วก็กดโอเคครับก็จะได้เส้นที่เป็นเส้นบอกความสูงเปลี่ยนระดับใหม่ทั้งหมดนะครับที่เราได้บล็อกเอาไว้ครับทั้งหมดที่เราทำมาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับทีนี้เราก็ต้องมาทำการแก้ไขในส่วนของรูปด้านด้วยนะครับในส่วนของรูปด้านเราก็จะทำการยกหลังคาขึ้นไปครับ30เซนครับทุกจุดเลยนะครับในส่วนของสัญลักษณ์บอกของหลังคาแล้วก็ยกตามขึ้นไปด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของหลังคาลานจอดรถครับก็ต้องยกขึ้นไปเช่นกันนะครับทีนี้ในส่วนของเส้นที่จะต้องชนต่างๆนะครับแล้วก็ทำการเติมให้เรียบร้อยครับในส่วนของหลังคาแล้วก็ยกขึ้นไปครับ30เซนนะครับ move ครับ m enter คลิกลากขึ้นไปพิมพ์ 0.3 ครับในส่วนของด้านหน้าก็ extend ครับ ex enter คลิกขวา1ครั้งครับแล้วก็คลิกที่เส้นครับคลิกที่เส้นครับเป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับการยืดหดเส้นนะครับในส่วนของรูปด้านถัดมานะครับก็ทำการ move ทั้งหมดนะครับขึ้นไป30เซนครับเลือกทั้งหมดเลยครับก็เพิ่มขึ้นไป30เซนในส่วนของลายหลังคาก็ move ตามขึ้นไปนะครับรูปด้าน4ครับรูปด้านสุดท้ายก็ทำการ move หลังคาขึ้นไปครับให้ครบถ้วนครับคลิกเลือกทั้งหลังคาในส่วนของด้านไกลแล้วก็ด้านใกล้ครับสัญลักษณ์บอก slope ครับตัวปิดแฟลชชิ่งด้านท้ายครับกด move คลิกขึ้นไปพิมพ์ 0.3 ครับทีนี้ในส่วนของเส้นขอบผนังก็ extend ครับ ex enter คลิกขวา1ครั้งคลิกซ้าย1ทีครับลากขึ้นไปครับหลังคาในส่วนของด้านหลังก็คลิกครับแล้วก็ในส่วนของลายแฮดก็ทำการซ่อมแซมนะครับถ้าซ่อมไม่ได้ก็ทำการลบทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับหรือ move ไปข้างนอกแล้วก็ทำการแฮดใหม่ครับกดแฮดขึ้นมา enter คลิก pick point ครับแล้วก็เลือกในส่วนของลายผนังเบอร์4นะครับทั้งหมดหลังจากเลือกทั้งหมดแล้วก็กด space bar 1ครั้งครับแล้วก็กดปุ่มโอเคครับจากนั้นใช้คำสั่ง match property ma ครับคลิกที่ลายเดิมครับแล้วก็มาป้ายสีที่ลายเบอร์4ที่เราได้แก้ไขเอาไว้ครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับการแก้ความสูงรูปด้านนะครับทีนี้ในส่วนของรูปตัดเราก็ทำการ move ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราแก้ความสูงเพิ่มเติมขึ้นไปแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ใช้คำสั่ง move ครับ m enter คลิก1ครั้งครับแล้วก็พิมพ์ 0.3 แล้วก็กด enter นะครับในส่วนของเส้นก็ extend ครับ ex คลิกขวา1ครั้งคลิกซ้าย1ครั้งที่เส้นครับคลิกแล้วก็ในส่วนของเสาก็คลิกแล้วก็คลิกนะครับด้านหลังบ้านก็คลิกเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ในส่วนของกำแพงเราก็จะใช้เมนู S ครับ stretch แล้วก็คลิกครอบที่ในส่วนของผนังครับตัดผ่านเส้นเสาทับหลังนะครับแล้วก็พิมพ์ 0.3 ครับ enter ครับในส่วนของลายแฮดนะครับเราก็ทำการยืดขึ้นไปครับถ้ายืดไม่ได้เราก็จะใช้วิธีทำการลบทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ทำการแฮดใหม่นั่นเองนะครับก็ใช้เมนู head h enter นะครับแล้วก็คลิก pick point ครับแล้วก็เลือกตรงกึ่งกลางของผนังนะครับกด space bar 1ครั้งกดโอเคแล้วก็ทำการ match property ครับ ma คลิกไปที่ลายผนังนะครับแล้วก็มาป้ายไว้ที่ลายผนังตัวที่เพิ่งแฮด
เข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในส่วนของตัวผนังด้านนอกนะครับลองกด DLI ดูความสูงนะครับก็จะได้เป็นความสูงที่ 2.5 เมตรที่เราต้องการแล้วนะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขแล้วก็ทำการ move ในส่วนของเส้นบอก dimension ออกไปไว้ด้านนอกหรือว่าจะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับทีนี้ในส่วนของฝ้าเพดานนะครับเหตุผลที่เราทำความสูงที่ 2.5 นะครับก็เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความสูงสำหรับฝ้าเพดานภายในนั่นเองนะครับทีนี้ก็วาด PL ครับคลิกลากขึ้นมาชนกับแนวผนังเป็นส่วนของฝ้าเพดานในส่วนของห้องเก็บของนะครับทีนี้ก็เปลี่ยนลายเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนเส้นเป็นแดชหรือเส้นปะนะครับแล้วก็พิมพ์สเกลเป็น 1.5 นะครับทีนี้ก็ในส่วนของห้องน้ำครับความสูงของฝ้าเราก็จะมูฟลงมาให้ต่ำกว่า 2.5 เล็กน้อยก็คือประมาณ 0.3 นะครับก็คือฝ้าจะสูงประมาณ 2.2 นะครับในส่วนของห้องนอนก็ความสูงของฝ้าก็จะอยู่ที่ระดับ 2.5 เช่นเดียวกันนะครับหรือใครจะวาดให้สูงกว่านี้ก็ได้ครับไม่ว่ากันครับทีนี้ก็วาดเสร็จแล้วก็ Match Property ไปป้ายที่เส้นของฝ้าของห้องนอนด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของลายผนังก็ทำการ Copy วางขึ้นไปนะครับในส่วนของผนังภายในนะครับเราก็จะทำการวางสัญลักษณ์บอกเบอร์ผนังเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะลงมาดูนะครับในส่วนของผนังภายในก็จะมีประตูเบอร์ 3 ที่เรายังไม่ได้ทำนะครับก็ทำการ Copy ประตูครับ CO คลิกแล้วก็เลือกที่มุมครับมาวางไว้ในส่วนของผนังห้องน้ำนะครับส่วนระดับของประตูก็จะเท่ากับระดับพื้นภายในนะครับก็คือจะลอยจากพื้นห้องน้ำอยู่ประมาณ 10 เซนนะครับทีนี้ในส่วนของขนาดประตูก็วาดโปรเจกต์ไลน์ขึ้นไป1เส้นเลยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นว่าขนาดของประตูเป็นเท่าไหร่นะครับก็ทำการ stretch ครับเลือกครอบตัดผ่านประตูครับ enter 1 ครั้งครับคลิกที่มุมประตูครับลากเข้ามาหาเส้นโปรเจกต์ไลน์ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับประตูห้องน้ำนะครับที่เป็นขนาดเล็กนะครับในส่วนของตัววงกบนะครับก็ทำการเราจะทำการลดขนาดของประตูลงมาให้เหลือ2 เมตรนะครับก็ใช้เมนู stretch edge ครับคลิกตัดผ่านคลิกที่มุมประตูลากลงมานะครับในส่วนของลายเปิดก็ลากลงมาให้อยู่ในกึ่งกลางนะครับทีนี้ลบเส้น dimension ทิ้งไปเราก็จะได้ประตูที่เป็นขนาดสูง2 เมตรนะครับของห้องน้ำในส่วนของผนังห้องน้ำก็กด H enter ขึ้นมาครับแล้วก็เลือกลายที่เป็นลายกระเบื้องผนังนะครับขึ้นมา1ลายครับกดโอเคแล้วก็ add pick point ครับคลิกเลือกในส่วนของพื้นที่ที่เป็นลายของผนังห้องน้ำนะครับก็กด ESC 1 ครั้งเพื่อปรับสเกลเป็น0นะครับแล้วก็ปรับในส่วนของ angle เป็น0เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ลองคลิกดูก็จะเห็นว่ามันใหญ่เกินไปนะครับก็กด ESC ออกมาครับเปลี่ยนสเกลใหม่นะครับเป็น 0.02 นะครับลองพรีวิวถ้าไม่ได้ก็กด add pick point นะครับแล้วก็ลองคลิกดูก็คือสเกล 0.02 โอเคแล้วนะครับเราก็จะกดโอเคเข้าไปนะครับทีนี้ในส่วนของสัญลักษณ์ในส่วนของโถส้วมนะครับในรูปตัดนี้ก็จะเห็นเป็นโถส้วมอยู่1อันก็เข้าไปที่ Library ครับแล้วก็กดในส่วนของ Toilet นะครับขึ้นมาดูครับในส่วนของ Toilet ก็จะมีรูปด้านข้างนะครับของโถส้วมแล้วก็เลือกที่เป็นรูปด้านข้างครับกดโอเคครับแล้วก็เอามาวางไว้ครับทีนี้เราก็ทำการ move ในส่วนของพื้นของโถชักโครกลงมาไว้ที่พื้นครับในส่วนของด้านหลังก็ move เข้าไปชนกับผนังครับหลังจากนั้นเราก็จะมาดูนะครับก็จะใส่เป็นสัญลักษณ์ห้องนอนห้องน้ำห้องลงจอดรถนะครับห้องเก็บของนะครับก็มาที่แปลนครับ copy เลยครับเลือกเป็นเบอร์ห้องต่างๆนะครับที่เราใช้นะครับแล้วก็ทำการ copy CO ครับคลิกลากมาวางไว้ที่ในส่วนของรูปตัดนะครับวางไว้ข้างนอกก่อนนะครับแล้วก็ทำการ move M ครับ enter move เข้ามาทีละอันนะครับลงจอดรถครับห้องนอนครับในส่วนของห้องน้ำ1ครับก็ move เข้ามาครับสุดท้ายก็จะเป็นห้องเก็บของครับก็ move เข้ามาครับ move มาวางไว้ในห้องเก็บของพื้นที่ว่างๆนี้นะครับในส่วนของสัญลักษณ์ประตูครับก็ copy มาวางไว้ในห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนจากเบอร์2เป็นเบอร์3โดยการดับเบิลคลิกขึ้นมาเปลี่ยนเป็นเบอร์3กดโอเคครับถัดมาในส่วนของผนังครับก็ copy สัญลักษณ์มาวางไว้นะครับในส่วนของห้องน้ำเราก็จะทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นผนังเบอร์2นะครับตามแปลนนะครับทีนี้ภายในเราก็ทำการวาดรูปตัด
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนถัดไปที่เป็นในส่วนของหลังคาแทนนะครับในส่วนของหลังคาสัญลักษณ์สโลป6 องศาก็จมอยู่ก็มูฟมันขึ้นมานะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ Copy ในส่วนของลายผนังนะครับเราก็จะทำการ Copy สัญลักษณ์บอกผนังครับเบอร์1ครับไปวางไว้ที่ในส่วนของรูปตัดของผนังครับเราก็จะวางไว้ให้ครบในทุกผนังที่เป็นในส่วนของรูปตัดเลยนะครับโอเคครับหลังจากที่วางแล้วเราก็จะมาดับเบิลคลิกแก้ในส่วนของผนังที่อยู่ในห้องน้ำนะครับเป็นเบอร์2นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาครับเปลี่ยนหมายเลข1เป็น2แล้วกดโอเคครับทีนี้ในส่วนของโครงสร้างหลังคานะครับเราก็จะวาดเป็น REC สี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมาเป็นตัวจันทันกับแปรนะครับก็พิมพ์ REC สี่เหลี่ยมคลิกแล้วก็พิมพ์ที่ 0.05 นะครับแล้วก็กดคอมมา 0.1 นะครับก็คือจะเป็นเหล็กกล่องขนาด50 คูณ 100 มิลลิเมตรนะครับทีนี้ก็เอาไปวางไว้ที่ในส่วนของมุมเสาครับก็คือเป็นในส่วนของอาเสครับทำการ Copy ครับ CO นะครับในส่วนของหลังคานะครับก็เราก็จะทำการ Move ในส่วนของอาเสลงมาให้ชนกับผนังนะครับแล้วก็จะทำการ Copy ขึ้นไปเท่ากับ 0.1 นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของจันทันนะครับขนาดก็10 เซนครับทีนี้ก็ Copy CO ขึ้นไปครับพิมพ์ 0.05 ครับก็จะเป็นในส่วนของช่องของแปรนะครับทีนี้เราก็จะวาดแปรขึ้นมาครับ REC สี่เหลี่ยมครับคลิกแล้วก็พิมพ์ 0.05 ครับแล้วก็คอมมาครับ 0.05 เช่นเดียวกันครับก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมขนาด50 คูณ 50 เซนนะครับทีนี้ก็ move ไปวางตรงมุมครับกด RO ครับคลิกที่มุมครับกด RE ครับหรือว่าคลิกข้างล่างก็ได้นะครับจากนั้นกดเลือกที่มุมทางซ้ายครับแล้วก็ไปที่มุมทางขวาแล้วจากนั้นก็ลากลงมาที่แนวของจันทันนะครับทีนี้ก็ทำการ Copy ครับออกไปทางขวานะครับโดยให้โปรเจกต์ไปตามเส้นแนวเดียวกันนะครับพิมพ์ไปที่1 เมตรนะครับจากนั้นก็ทำการ Copy ครับแล้วก็เลือกจุดอ้างอิงเป็นแปรตัวแรกครับแล้วก็ Copy วางไปเรื่อยๆครับจนครบในส่วนของตัวแปรครับทีนี้ในส่วนของแปรตัวสุดท้ายครับเราก็จะทำการ Copy ไปวางไว้ที่มุมชิดกับผนังนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วสำหรับในส่วนของตัวโครงหลังคาในส่วนลานจอดรถนะครับทีนี้เราก็จะต้องใส่ในส่วนของซัพพอร์ตของตัวจันทันที่วิ่งเข้ามาชนกับผนังตัวนี้นิดนึงนะครับทีนี้ก็ทำการ Copy ครับในส่วนของแปรขยับออกมาหน่อยนะครับจะพิมพ์เป็น 0.15 ครับจากนั้นก็มูฟเพิ่มไปอีกนิดนึงครับเป็นระยะทั้งหมดที่20 เซนครับเพื่อที่ว่าจะได้ทำเป็นรางน้ำนะครับทีนี้ในส่วนของหลังคาครับเราก็จะยืดหดนะครับเส้นลงมาไว้ที่แนวของตัวแปรครับในส่วนของหลังคาที่เกินมาก็ TR ครับหรือไม่ก็หดเส้นกลับมาที่แนวหลังคาได้เลยนะครับในส่วนของแปรก็จะลบแปรที่อยู่กับผนังออกไปก่อนนะครับทีนี้เราก็จะวาดเป็นในส่วนของตัวโครงรางน้ำนะครับก็วาดเป็นเส้นตรงลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ Copy ครับ CO ครับไปไว้ในส่วนของแนวตัวของแปรครับจากนั้นวาดเส้นกากบาทขึ้นมา1 เส้นครับก็คือให้เห็นว่าเป็นแนวของเหล็กจันทันนะครับวิ่งมาทางเข้าหาผู้เขียนนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการวาดแฟชชิ่งนะครับก็คือเป็นเส้นลงมาแบบนี้นะครับใช้คำสั่ง PL ครับแล้วก็วาดไปตามแนวหลังคาจากนั้นก็ลากลงมาตรงๆนะครับอาจจะใส่เป็นขนาดความลึก 0.15 นะครับก็พิมพ์ 0.15 ครับความกว้าง 0.15 แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับที่ 0.25 ครับจากนั้นก็หักเข้าไปหาตัวกำแพงครับทีนี้ในส่วนของแนวของจันทันครับก็จะตัดเส้นออกก่อนนะครับก็จะเป็นในส่วนของจันทันที่อยู่ทางด้านซ้ายทางด้านขวาเท่านั้นนะครับในส่วนของระหว่างกลางก็จะเป็นรางน้ำครับทีนี้ก็จะทำการวาดในส่วนของซัพพอร์ตรางน้ำครับก็เป็น IC สี่เหลี่ยมครับแล้วก็พิมพ์ไปที่ 0.25 ครับแล้วก็ต้องเป็น 0.05 ครับแล้วก็คอมมาครับ 0.05 ครับทีนี้ก็ move เข้าไปไว้ที่ผนังนะครับเพื่อเป็นในส่วนของซัพพอร์ตของรางน้ำครับจากนั้นทำการ Copy ลงมาครับไปอยู่ที่ด้านล่างครับในส่วนของรางน้ำก็ขยายขนาดเข้ามาให้ตรงกับในส่วนของซัพพอร์ตได้เลยนะครับ
ในส่วนของเส้นที่เกินมาก็ทำการตัดด้วยเมนู trim ครับ tr ทำการจัดรูปแบบของ support ให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ในส่วนถัดมาเราก็จะใส่ในส่วนของอาเสครับทำการ copy อาเสครับก็วาดเส้นกากบาทไว้ตรงกลางก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าเป็นแนวตัดนะครับก็ co ครับ copy มาไว้ทางขวาก็คือเป็นอาเสเหล็กกล่องเบิ้ลนะครับทีนี้ก็มูฟลงมานิดหน่อยครับทำการ copy ครับในส่วนของอาเสคู่ครับไปไว้ที่เสาต้นที่2ครับแล้วก็ในส่วนของตัว support ที่อยู่ติดกับผนังนะครับทีนี้ก็ลบอาเสออกตัวหนึ่งครับเพราะว่าในส่วนของชิดผนังเราก็จะใช้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับก็จะได้เป็นในส่วนของรางน้ำที่อยู่กับหลังคาลงจอดรถครับทีนี้ในส่วนของจันทันนะครับเราอาจจะเห็นว่ามันอาจจะไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ทำการวาดในส่วนของซัพพอร์ตด้านล่างเพิ่มเติมนะครับในส่วนของระหว่างช่วงที่ไม่ใช่ริมซ้ายกับริมขวานะครับก็จะต้องมีในส่วนของซัพพอร์ตด้วยก็คือเราจะทำงานวาดนะครับแล้วก็ตัดเป็นเส้นดัดเป็นเส้นปะไว้นะครับสำหรับในส่วนของจันทันทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับถัดมาในส่วนของหลังคาด้านบนนะครับก็ทำการ Copy ในส่วนของอาเสมาใช้เหมือนเดิมนะครับก็ครอบเลือกอาเสคู่ครับจากนั้นทำการกด co ครับ Copy ครับแล้วก็เลือกจุดอ้างอิงครับคลิกครับเอามาวางไว้ที่มุมของเสานะครับทุกต้นนะครับก็ตามภาพนะครับทีนี้ก็จะได้เป็น3แนวครับก็ลบเส้นแฟตชิ่งทิ้งไปก่อนนะครับทีนี้ก็ทำการ Copy ในส่วนของลายหลังคาครับ co ครับ Copy ขึ้นไป10เซนครับพิมพ์ 0.1 กด Enter ครับก็จะได้เป็นลายของจันทันครับ Copy ขึ้นไปครั้งหนึ่ง 0.05 ครับเป็นลายของตัวแปรนะครับทีนี้ก็ Copy ในส่วนของสี่เหลี่ยมที่เป็นแปรครับไปใช้ครับกดเมนู co ครับคลิกเลือกจุดอ้างอิงครับไปวางไว้ที่ในส่วนของมุมบนจันทันครับทีนี้ในส่วนของลูกศรครับก็ทำการมูฟออกไปก่อนนะครับในส่วนของแปรส่วนที่เหลือครับก็ co ครับ copy เลือกจุดอ้างอิงเป็นแปรตัวก่อนหน้าครับแล้วก็ copy วางไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะวางไปจนถึงในส่วนของสิ้นสุดของหลังคาตัวหลักเลยนะครับในส่วนของแปรตัวสุดท้ายก็ทำเช่นเดิมนะครับทำการ copy ในส่วนของมุมทางด้านขวามือนะครับ co คลิกเลือกจุดอ้างอิงครับแล้วก็ไปวางไว้ที่ปลายสุดของหลังคานะครับทีนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของโครงสร้างหลังคาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการ Copy ในส่วนของข้อความนะครับนำมาใช้ในส่วนของการบอกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับทีนี้ในส่วนของหลังคาเราก็จะชี้ไปที่หลังคาเหมือนเดิมนะครับทำการ Copy ครับในส่วนของตัวหนังสือมาอีกนะครับเพื่อที่จะเป็นการบอกในส่วนของโครงสร้างหลังคานะครับในส่วนแรกเราก็จะพิมพ์เป็นอาเสจะเป็นอาเสคู่นะครับก็จะต้องพิมพ์เป็น2ขีด c 100คูณ50คูณ20คูณ 2.3 แล้วก็เว้นวรรคมิลลิเมตรจุดครับทีนี้ก็ทำการ Copy ครับในส่วนของข้อความอาเสครับออกมาวางไว้ในส่วนอื่นนะครับก็คือจะมีแปรกับจันทันนะครับแล้วก็จะทำการ Copy ในส่วนของตัวลูกศรชี้มาด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของอาเสก็ทำการเลือกลูกศรไปชี้ไว้ที่อาเสคู่นะครับจากนั้นก็ Copy ทั้งลูกศรแล้วก็ข้อความนะครับขึ้นมาวางไว้อีก2จุดนะครับก็คือจะเป็นแปรกับตัวจันทันครับในส่วนของแปรก็ลากตัวหัวลูกศรนะครับเข้าไปชี้ที่ตัวแปรก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวลูกศรจันทันก็ลากเข้าไปชี้ที่จันทันเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของข้อความครับก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับเปลี่ยนข้อความในส่วนของอาเสเป็นจันทันครับในส่วนของขนาดก็เป็นเช่นเดิมครับ400คูณ50คูณ20คูณ 2.3 นะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือ assign ครับ 1.5 เมตรก็คือระยะห่างของแปรนะครับแต่ละตัวก็จะเป็น 1.5 เมตรจะมีแปร1ตัวนะครับในส่วนของข้อความก็ใช้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับในส่วนของเครื่องหมายสลบก็เกะกะแล้วก็ move ออกไปนะครับในส่วนของข้อความแปรครับก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับเปลี่ยนอาเสเป็นแปรเหล็กครับหรือจะใส่แค่ข้อความว่าแปรอย่างเดียวก็ได้นะครับในที่นี้เราจะใช้เป็นแปรเหล็กกล่องนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นแปรตัว C ก็ได้นะครับในตามตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่อง50คูณ50คูณ 2.3 มิลลิเมตรนะครับก็เปลี่ยน mm เป็นมมจุดนะครับ
แล้วก็ระยะของแปรครับทุก1เมตรครับก็ใส่เป็น assign 1.00 เมตรครับจากนั้นก็กดคลิกในพื้นที่ว่างๆออกมานะครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ move ในส่วนของข้อความตัวแปรเหล็กกล่องครับขึ้นไปไว้ตรงกลางแนวลูกศรครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับในส่วนของการชี้บอกขนาดบอกโครงสร้างของหลังคานะครับในส่วนของการทำรูปตัดก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับที่จะบอกก็คือในส่วนของระดับพื้นแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างหลังคานะครับในส่วนของฝ้าเพดานครับก็ copy ข้อความมาไว้ใช้นะครับแล้วก็พิมพ์ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับเปลี่ยนเป็นระดับฝ้าเพดานนะครับก็คือบวก 2.50 เมตรนะครับทีนี้ก็ทำการ move ในส่วนของข้อความขึ้นไปไว้เหนือระดับฝ้าเพดานนิดนึงนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับในส่วนของข้อความหลังคาเมทัลชีทนะครับก็ move ขึ้นมาไว้อยู่แนวเดียวกันกับในส่วนของข้อความที่บอกโครงหลังคาส่วนอื่นๆก็ได้นะครับแล้วก็ทำการปรับในหัวลูกศรนะครับลงมาชี้ไว้ที่ในส่วนของหลังคานะครับทีนี้ทำการ copy ในส่วนของข้อความแปรเหล็กกล่องขึ้นมาครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนข้อความนะครับเดี๋ยวมันคลิกขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่ารางน้ำฝนสแตนเลสครับขนาด15 คูณ 15 เซนติเมตรนะครับจากนั้นก็ทำการก๊อปในส่วนของลูกศรมานะครับใช้คำสั่งMirror ก็ได้นะครับ mi ครับแล้วก็คลิกแล้วก็ลากขึ้นข้างบนแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นก็กด move ในส่วนของลูกศรลงมาแล้วก็ลากหัวลูกศรไปชี้ไว้ที่ในส่วนของรางน้ำที่เราได้ทำขึ้นมาไว้นะครับโอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรูปตัด AA นะครับในส่วนของตอนถัดไปก็จะเป็นการทำรูปตัด BB ครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ